Sensory perception. Two. Only. Konteya. O son of Kunti. Shita. Winter. Ushna. Summer. Sukha. Happiness. Dukkha.
and pain. and pain, Da, the giving, giving, agama, agama, appearing, appearing, apayino, apayino, disappear, disappear, anitya, anitya, non-permanent, non-permanent, tan, tan, all of them, all of them, titikshasva, Ishasva, just try to tolerate. just try to tolerate. Bharata, Bharata, O descendant O descendant of the Bharata dynasty, of the Bharata dynasty, คำแปลโอ้โอรสพระนางคุณทีการปรากฏและไม่ปรากฏอันไม่ถาวรแห่งความสุขและความทุกข์ที่เป็นไปตามกาลเวลานั้นเปรียบเสมือนการปรากฏและไม่ปรากฏของฤดูหนาวและฤดูร้อนซึ่งเกิดขึ้นจากการชนแยกของสัตว์สัมผัสโอ้ผู้สืบราชวงศ์วรรณเราต้องเรียนรู้ถึงการอดทนต่อสิ่งเหล่านี้โดยไม่หวั่นไหวคำอธิบายในการปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องเราต้องเรียนรู้การอดทนต่อการปรากฏและไม่ปรากฏแห่งความสุขและความทุกข์อันไม่ถาวรตามคำสั่งสอนของพระเวทว่าเราต้องอาบน้ำในตอนเช้าตรู่แม้ในเดือนมกราถึงกุมภาพันธ์ซึ่งในช่วงนี้จะหนาวมากถึงกระนั้นผู้ปฏิบัติตามหลักศาสนาจะไม่ลังเลในการอาบน้ำลักษณะเดียวกันสตรีจะไม่ลังเลในการอยู่ครัวเพื่อปรุงอาหารในเดือนพฤษภาและมิถุนายนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดของฤดูร้อนเราต้องปฏิบัติหน้าที่ของเราแม้อากาศจะไม่เอื้ออำนวยความสะดวกเช่นเดียวกันกับการต่อสู้เป็นหลักศาสนาของพระเชตรียะแม้จะต้องต่อสู้กับสหายหรือสังฆญาติเราไม่ควรบ่ายเบี่ยงจากหน้าที่ที่กำหนดไว้เราควรปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้ตามหลักศาสนาเพื่อพัฒนาระดับความรู้เนื่องจากความรู้และการยึดตนเสียสละเท่านั้นที่สามารถทำเราให้หลุดพ้นจากบ่วงของมายาหรือความหลงได้ Om Jnana-timirandasya Jnana-salakaya Chakshura-militam yena Tasmai Shri-Gurave Namaha Shri Chaitanya-Mano-Vishtam Savitam yena Bhutale Swayam Rupa-Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yatapadakamalam Shri Gurun Vaishnavam Sya Shri Rupam Sarajatam Sahagana Raghunatam Gitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Harijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakanitam Shya Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusuri Devi Pranamami Haripriye Vanchakalpatarubhyasya Kripasindhu Yaevasa Pasitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhakta-vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. So this is a very nice verse. It describes to us how we should understand
happiness and distress. เพราะฉะนั้นสโลกนี้ก็ดีมากนะคะจะอธิบายเรื่องของการที่เราเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจกับความสุขและก็ความทุกข์ We have to understand that both happiness and distress are temporary. They're not eternal. เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจว่าความสุขและความทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถาวร Vaishman, sit properly. อย่ากอดเข่านะคะเวลานั้น Where are you going? เอาเร็วๆนั่งลุกนะคะเวลาเดินลุกเดิน So they're compared, happiness and distress are compared to the winter and to the summer. เพราะฉะนั้นความสุขและความทุกข์เนี่ยได้เปรียบเทียบเหมือนกับฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อน Just like if you go to a western country like England, เหมือนกับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปต่างประเทศอย่างเช่นประเทศอังกฤษ so in London in the winter time it's very cold, เพราะฉะนั้นที่ลอนดอนเนี่ยในฤดูหนาวเนี่ยก็จะหนาวมาก very wet and windy. ดังนั้นเนี่ยก็จะหนาวเย็นแล้วก็ Never see the sun. ก็จะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์เลยด้วยซ้ำ Remember when we went to see London in 21, Terminal 21? จำได้ไหมคะพวกเราไปดูลอนดอนกันมาที่ I was เทอร์มินอล telling- 21จำได้ไหม I was telling you what Prabhupada said about hell. แล้วก็มาแล้วก็ได้พูดว่าพระวาเนี่ยพูดเกี่ยวกับนรกไว้ว่าอย่างไรบ้าง What did Prabhupada say? Who remembers? ใครจำได้บ้างคะว่าพระวาพูดว่าไงเกี่ยวกับนรก Not one boy remembers. จำได้ไหมใครจำได้ยกมือขึ้น Everything goes in one ear and out the other ear, eh? London what? London is a hell. Why? ลอนดอนเป็นนรกทำไมคะ because it's very cold Very cold. Why is it very cold? แล้วหนาวทำไมคะทำไมถึงหนาวจัง No sun. Why is there no sun? แล้วทำไมถึงไม่มีพระอาทิตย์เพราะไม่มีพระอาทิตย์ทำไมถึงไม่มีพระอาทิตย์ Where's the sun? The sun is there every day. ทำไมนะ มันมีพระอาทิตย์แต่ว่ามองไม่เห็นหมอกบัง cannot see because it's winter season Because it's winter, right? Winter, and there are many clouds. You can't see the sun because of the clouds. ถูกต้องไม่สามารถเห็นได้เพราะว่ามีเมฆบัง Right? So, but winter does not last forever. แต่ว่าความฤดูหนาวเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ตลอดไป Just like now in Thailand, it's very hot. เหมือนกันกับตอนนี้ที่ประเทศไทยที่มีอากาศหนาวมาก But it does not stay hot forever. ร้อนมากแต่ไอ้ร้อนตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่ได้ร้อนตลอดไป Sometimes it will rain. แต่บางครั้งเนี่ยก็จะฝนก็จะตก Maybe. อาจจะตก So when it's very hot or when it's very cold, then we feel, feel very cold, or you feel very hot, very hot, very uncomfortable. เวลาอากาศร้อนเราก็จะรู้สึกเราก็จะบ่นว่าอุ้ยทำไมร้อนขนาดนี้ร้อนแต่เวลาอากาศหนาวเราก็จะโอ้หนาว If it's very cold at night in the winter, it's very cold, you need blankets to keep warm. ถ้าเกิดว่าหนาวมากใช่ไหมคะเราก็จะต้องใช้เสื้อกันหนาวเพื่อเป็นการทำให้ร่างกายเราอุ่น And now in the summer here, if we give you blanket, then you feel too hot. แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยเราเอาผ้าห่มมาให้หลับมาให้คุณใช่ไหมคะคุณจะรู้สึกว่าไงคะร้อนร้อนอยู่แล้วไม่ต้องการแล้ว So if you have to go in the kitchen and cook in the summer, is it very nice? ถ้าเกิดในฤดูร้อนเนี่ยแล้วคุณเนี่ยจะต้องเข้าไปทำกับข้าวในห้องครัวกับกองไฟเนี่ยคุณจะรู้สึกยังไงคะดีไหม Just like Chandrabanu's mother is running a restaurant in Krabi.
and she's cooking, and she's baking cake. Make many cake. She's a good baker. But the oven is very hot. เหมือนกันกับคุณแม่ของจันทบาลเนี่ยอยู่ที่กระบี่แล้วตอนนี้ก็ทำร้านอาหารอยู่แล้วก็ต้องทำขนมด้วยแล้วก็จะต้องใช้เตาอบเตาแก๊สอะไรอย่างเงี้ยมากมาย You all like the cake when we had the cake, right? ทุกคนชอบกินเค้กใช่ไหมคะเวลาเรามีเค้ก But you didn't have to make that cake. แต่รู้ไหมคะว่าไอ้เค้กนั้นมันต้องทำยังไง If you have to go and put it in the oven, and then you have to go to the oven very hot, then it's not very nice because now weather also very hot. The oven become more hot. เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยการทำเค้กเนี่ยมันก็ต้องไปใส่ในเครื่องเตาอบใช่ไหมคะมันไม่ได้ง่ายเหมือนกันแล้วยิ่งฤดูตอนนี้มันยิ่งฤดูร้อนเพราะว่าอยากจะต้องไปทำงานกับเตาอบ If you have to go and cook on the hot stove, you have to cook. You have to stir. It's very hot, and the pot is hot, and the fire is hot, and you're cooking, sweating. Oh. แต่ตอนนี้ฤดูนี้นะคะคิดถึงคนที่เขาทำกับข้าวเลยนะเพราะฉะนั้นทุกคนนั่งกินข้าวเวลาทำเนี่ยนะคะไฟมันร้อนมากเตาแก๊สก็ร้อนแถมกระทะก็ยังจะร้อนอีกแล้วก็ต้องนั่งคนแล้วก็ควันก็ขึ้นมาโดนหน้าเหงื่อก็ตกแล้วก็ต้องทำ When you eat, you don't think about how much trouble the person has to go to do the cooking. แต่เวลาเรากินเนี่ยเราคิดถึงคนที่เขาทำไหมคะไม่กินไปเลยนะคะเฉย So maybe tomorrow we will just give you salad to eat. เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะคะเราจะขอแสดงความยินดีกับทุกคนเราจะให้ทุกท่านเนี่ยกินสลัด Everything raw. ทุกอย่างเนี่ยไม่ผ่านการทำอาหารไม่ผ่านไฟอาหารไม่ผ่านไฟ Okay? Is that very good? ไม่ผ่านไฟโอเคหรือเปล่ากินข้าวได้เลยใช่ไหมได้กินอาหารเย็นๆได้กว่าในกว่าภาษาอังกฤษอะไร So to have to cook in the summer, it's not very nice. It's very difficult. เพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายในการที่จะต้องทำอาหารในฤดูร้อนแบบนี้ And to take bath in the summer, very nice. แล้วก็อาบน้ำในซัมเมอร์ในฤดูร้อนได้ง่ายไหมคะง่าย Because we're so hot, we're so sweaty, so we take a bath, oh, very nice. เพราะมันร้อนมากเลยเราก็เลยอาบน้ำเราก็จะรู้สึกดี But if we take you to England to take a bath in the winter, แล้วถ้าเกิดว่าเราพาพวกคุณไปประเทศไปที่ลอนดอนแล้วก็บอกว่าให้เธอเนี่ยอาบน้ำตอนฤดูฝนฤดูหนาวเนี่ย no hot water, ไม่มีน้ำร้อนให้ด้วย the water very cold. น้ำก็เย็นเจี๊ยบ Like in Burma, Mohan knows from Burma. เหมือนกับที่พม่าโมฮันเนี่ยน่าจะมีประสบการณ์มาดู In the winter, in December, very cold, eh? ในตอนช่วงเดือนเดือนธัน Did วา you ค take ม a bath in the cold water? Huh? มี Is it very nice? นี่เพื่อนเราผ่านมาแล้วค่ะประสบการณ์ชีวิตจริงตอนเดือนฤดูหนาวที่พม่าเนี่ยจะหนาวมากแต่เขาเนี่ยก็อาบน้ำเย็นเจี๊ยบร่างกายก็แข็งแรง จะมีฤดูนี้ไม่มีหนาวมีฝนไม่มีหนาวมีฝน So sometime, all right. You want to give the class? ก็อยากให้ฟ้าสักเปล่าทำไมพูดเยอะจัง So we have to learn to tolerate these difficult conditions. เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยประเภทนี้เนี่ยเราก็เรียนรู้ที่จะต้องอดทน
if Sumaduri says, oh, now it's too hot, I'm not going to cook tomorrow. It's too hot. ถ้าเกิดว่าสมมติวันนี้บอกว่าไม่เอาเลยดีกว่ามันร้อนเกินไปพรุ่งนี้ฉันจะไม่ทำกับข้าวแล้วละกัน Oh, then that would be a problem, huh? What will we eat? ถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับพวกเราเลยนะคะเพราะพวกเราจะไม่มีอะไรกิน Well, we'll just drink water. หรือว่าเราแค่ดื่มน้ำอย่างเดียวได้ไหม ไม่เซ็นไม่ซื้อหนังสือไปเลย You go to 7-Eleven Because you are nonsense. Because you are kikiat. เพราะเราเป็นคนที่ขี้เกียจแล้วก็ไร้สาระ You are kikiat das. ชื่อว่านายขี้เกียจขี้เกียจรัก เรียนดัส No, we have to tolerate the heat. And we tolerate also the cold. เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความอดทนกับทั้งความร้อนแล้วก็ความเย็น Devotee means tolerant. Have to be tolerant about happiness and distress. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นสาวกเนี่ยสาวกจะต้องมีความอดทนกับทั้งจะต้องเป็นคนที่มีความอดทน Happiness and distress will come just like the winter and the summer. จะต้องจำไว้อยู่เสมอว่าความสุขและความทุกข์เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับฤดูร้อนแล้วก็ฤดูหนาว We have to learn to be tolerant. Lord Chaitanya said, be tolerant like a tree. พระเจ้าเชตญะเนี่ยทรงแนะนำให้เราเนี่ยมีความอดทนเหมือนกับต้นไม้ Just like the tree tolerates. Amrit, นั่นเฉยๆเหมือนกันกับ Prakapit, Banditi. เหมือนกันกับต้นไม้หนูเห็นต้นไม้ข้างนอกไหมคะร้อนขนาดไหนต้นไม้ก็อดทน The tree tolerates the heat of the sun and the cold and the wind. ต้นไม้เนี่ยอดทนกับทุกสภาพอากาศที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะร้อนขนาดไหนจะหนาวหรือว่าจะมีลมแรง But the tree is so kind. They give flowers, they give fruit. แล้วต้นไม้ก็ยังใจดีอีกด้วยนะคะยังทนร้อนทนหนาวแล้วไม่พอแต่ยังจะให้ความร่มเย็นให้ผลไม้ให้ดอกไม้ Sometimes even we cut the tree still grows again. ถึงแม้เราไปตัดมันใช่ไหมคะเราเห็นแล้วทำไมไปตัดดีกว่าพอตัดปุ๊บต้นไม้ก็ยังจะเจริญงอกงามขึ้นมาสวย And the tree gives shelter. Sometimes it will protect us from the heat of the sun. แล้วก็ยังจะให้เป็นร่มเงากับสำหรับเราอีกใช่ไหมคะเวลาแดดร้อนมากเราก็ไปใต้ต้นไม้ได้ When we go in the park in the morning, we go to that park. There's so many trees. There's very nice smell. ตอนเช้าเนี่ยเราไปเดินที่สวนกันที่สวนเนี่ยก็จะมีต้นไม้มากมายและต้นไม้เนี่ยก็จะมีกลิ่นที่สดชื่น The trees are so kind. งั้นต้นไม้เนี่ยใจดีมาก We have to be, Lord Chaitanya said, be tolerant like the tree. เพราะฉะนั้นพระเจ้าเชตเนี่ยจะบอกเราว่าให้เราเนี่ยมีความอดทนเหมือนกับต้นไม้ In the Shikshastika, we say every morning, Lord Chaitanya's words. ในศิษาสกรรมเนี่ยที่เราร้องทุกตอนเช้าเนี่ยพระเจ้าเชตจะบอกจำได้ไหมคะสรุปที่สาม So Lord Chaitanya said, Tranadapi Come play. แปลไม่จำได้บ้างยกมือขึ้น One should be more tolerant than the tree, devoid of all sense of false prestige, ready to offer all respects to others, and not want respect for himself. In such a state of mind, one can chant the holy name constantly. บุคคลเนี่ยคนมีความอดทนเหมือนกับต้นไม้และบุคคลมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนใบหญ้าบุคคลที่มีจิตสำนึกเช่นนี้เนี่ยก็จะทำให้สามารถสวดภาวนาพระนามได้อย่างตลอดรอดฝั่ง
Arjuna, you should not be just worried about being happy. Sometimes there will also be distress. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคริชนาเนี่ยก็กำลังจะบอกออร์จูนาว่าเธอเนี่ยอย่ามัวแต่ยึดติดอยู่กับความสุขเลยบางครั้งเนี่ยเธอจะต้องอยู่ในความทุกข์เสียบ้าง When you are happy, what should we do? เวลาเรามีความสุขเราจะทำอะไรคะ We should thank Krishna. เราจะต้องขอบคุณคริชนา We should think Krishna is just encouraging me. เราจะต้องบอกคริชนาว่าพระองค์เนี่ยทรงส่งเสริมเรา I'm not a very good person, but Krishna just wants to encourage me. ความจริงเนี่ยข้าพเจ้าไม่ใช่เป็นคนดีอะไรมากมายแต่ว่าคริชนาเนี่ยพยายามมาส่งเสริมให้ข้าพ And เจ้า when we are in distress, what should we think? แล้วเวลาเราอยู่ในความทุกข์เราได้รับความทุกข์เราจะต้องคิดยังไงคะ Then we have to also thank Krishna. ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องขอบคุณคริชนาเช่นกัน We should think I'm such a bad person. Krishna should punish me more, but he's only giving me a little punishment. เราจะต้องบอกกับคริชนาว่าความจริงข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนที่เลวร้ายมากแต่คริชนาเนี่ยให้ความทุกข์กับเราแค่นิดเดียวเองทรงลงโทษแค่นิดเดียว So we cannot expect every day there will be happiness. เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถหวังว่าเราจะมีความสุขทุกวัน We cannot expect everyday distress. เดี๋ยวเราก็หวังไม่ได้ว่าเราจะมีความทุกข์ทุกวัน When we get happiness, then after happiness, then there will come distress. หลังจากที่เรามีความสุขแล้วใช่ไหมคะหลังจากที่เราได้รับความสุขเนี่ยเราจะได้รับความทุกข์ And then after the distress, then the happiness will come. และหลังจากที่เราได้รับความทุกข์เนี่ยความสุขก็จะตามมา Just like after the winter comes the summer, and after the summer, then comes the winter again. เหมือนกับฤดูกาลใช่ไหมคะฤดูกาลเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเมื่อใดก็แล้วแต่ที่ฤดูร้อนมาเนี่ยแต่ฤดูร้อนผ่านไปฤดูหนาวก็จะเข้ามาพอฤดูหนาวผ่านไปฤดูร้อนก็จะเข้ามา We have to learn to be tolerant. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือเราต้องเรียนรู้ในการอดทนกับสิ่งเหล่านี้ It's a very important quality of a devotee. เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากของสาวก Just like sometimes you have to tolerate. There's not enough prasadam. What to do? เพราะฉะนั้นเราจะต้องอดทนบางครั้งเนี่ยประสาดัมเนี่ยไม่พอเราจะต้องทำไงคะ Oh, I wanted more prasadam. Prasadam is finished. เราได้มาแล้วครึ่งหนึ่งแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่อิ่มแต่นี้เราจะเอาอีกแต่ว่าประสาดัมเนี่ยหมดแล้ว What do we say? เราจะบอกว่าอะไรคะถ้าประสาดัมหมด Thank you, Krishna. เราจะต้องบอกว่าขอบคุณครับคริชนา And when the prasadam is too much, then what do you say? แต่ถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยประสาดัมแบบเยอะมาก Thank you, Krishna. Thank you, Krishna. เราก็บอกว่าขอบคุณคริชนา But when there's too much prasadam, doesn't mean you have to eat too much. แต่ถ้าเกิดเรามีประสาดัมเยอะเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกินเยอะ Not like some people, some devotee will eat too much, right, Amrit? เหมือนกับสาวกบางคนที่ได้กินอาหารเยอะมากใช่ไหมคะน้องเรน And then they vomit. ไปหวัง So we have to learn to control our mind. เพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้ในการควบคุมจิตใจของเรา One day we're happy, that's the mind. แล้ววันหนึ่งเนี่ยเรามีความสุขอันนั้นเป็นการทำงานของจิต And another day we're in distress, it's the mind. แล้วสิ่งและอีกวันหนึ่งเนี่ยเราไม่มีความสุขก็ไม่เป็นไร Don't be disturbed. อันนั้นเป็นการทำงานของจิตใจของเราเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะถูกสิ่งเหล่านี้เนี่ยรบกวน How to tolerate? What do we need to do if we want to tolerate? We need to chant Hare Krishna. เพราะฉะนั้นทำยังไงให้เราฝึกความอดทนตรงนี้ให้ได้ ก็คือเราจะต้องสวด Hare Krishna Yeah, chant loud. เราต้องสวดให้เสียงดังขึ้นมา If we chant loud, then we'll forget about all the pain and suffering. ถ้าเราเนี่ยสวดดังขึ้นมาเรื่อยๆเราก็จะลืมความเจ็บปวดทรมานตอนนั้นเนี่ย Just like Haridas Thakur, he was taken in the marketplace and they were beating him with a whip. เหมือนกับฮาริดาสทากูรเนี่ยที่โดนไล่ตีไปตามตลาด And
They took him in 22 marketplaces. โดนตีไปเรื่อยๆตีไปกี่ตลาดนะ They were beating him. What was he doing? แล้วก็ตีแล้วใครจะใช้รถทำอะไรคะ Yeah, he was chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Because he's chanting Hare Krishna, Mohan. Because he's chanting Hare Krishna, he did not feel any pain or any problem. เพราะว่าฮาริดาสากุเนี่ยสวดฮาริกฤษณะอยู่ก็เลยไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลย So we have to learn how to take shelter of the holy name. เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ว่าเราเนี่ยจะเอาพระนามเนี่ยเป็นที่พึ่งได้อย่างไร We have to do everything. We have to do our duty. We have to do it for Krishna. เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องทำหน้าที่ของเราเพื่อคริสต์ Just like sometimes we go for Sankirtan. Sometimes we will go for Harinam Sankirtan. เพราะฉะนั้นเหมือนกันกับบางครั้งเวลาเราไปฮารินามสังเกตกัน And sometimes the people will be very nice. และบางครั้งเนี่ยผู้คนก็จะต้อนรับเราแบบดีมาก And sometimes the people will be very nasty. แล้วบางครั้งเนี่ยผู้คนก็จะต้อนรับเราแบบไม่ดี Sometimes you go in the marketplace chanting Hare Krishna and they will throw the tomato at you. เวลาเราไปสวดฮาริกฤษณะที่ท้องตลาดเนี่ยปรากฏว่าแม่ค้าเกิดความหมั่นไส้โยนมะเขือเทศใส่หน้าเรา Yeah, they will throw a very soft tomato. มะเขือเทศที่เละแล้วแบบใกล้จะเน่าแล้วใกล้จะ And when it hit you, then it burst and all the tomato juice go all over. หลังจากที่แม่ค้าเปี้ยงมาด้วยความแรงเนี่ยก็โดนร่างกายเราปะทะกับหัวเราปุ๊บกลายเป็นน้ำมะเขือเทศ So should you get angry? แล้วเราจะโมโหไหมคะมีคนมาทำกับเราอย่างนี้ No. What should you do? Hare Krishna. Keep chanting. มาสิค่ะ เราไม่โมโหนะคะเวลาสอบดีมากนะคะเราต้องสวดอะไรกฤษณะตอบโต้ Sometimes, เราต้องปาเป็นเรื่องตรงให้เขา ไม่ ไม่ได้ ได้ sometimes we go for book all right. อ๋อ Sometimes we go for the book distribution and we offer the book to someone and they take the book. แล้วตอนที่เราเนี่ยไปแจกจ่ายหนังสือพอเราไปแจกจ่ายหนังสือเนี่ยปรากฏว่าเขาก็เอาหนังสือไปแล้วเขาก็ฉีกเราหน้าเราแล้วต่อยเรากลับเลยเป็นมา What should we do? Should we fight him? แล้วเราทำไงคะตอนนี้ ปาลีHare Krishna Hare Krishna เขาบอกท่านมันเราไปด้วยปาก Devotee means to be tolerant. What? Be like the tree. เราจะสาวเนี่ยจะต้องอดทนไปต่อยกลับไม่ได้นะคะต้องอดทนเหมือนต้นไม้ Just like people come and they cut down the tree just tolerates. เหมือนกับต้นไม้เนี่ยเวลามีคนมาตัดเขาเนี่ยเขาทำกลับไหมคะเขาไม่ทำอะไรกลับเขาแค่อยู่เฉย They cut the tree grows again. เวลาต้นไม้โดนตัดเนี่ยปรากฏว่าต้นไม้เนี่ยจะเกิดใหม่ให้สวยกว่าเดิมแล้วจะโตขึ้นใหม่ให้ดีกว่าเดิม The moment they say that's because the tree cannot hit back. But we have to learn from the tree. แต่เราเนี่ยจะต้องเรียนรู้จากต้นไม้ Some trees, they have poison. แต่ว่าต้นไม้บางชนิดเนี่ยจะเป็นยาพิษ So there's a nice story. One man, there's a story. Everyone listen, Pang Didi. อันนี้จะเล่าเรื่องให้ฟังนะคะมันมีเรื่องราวอยู่เรื่องราวหนึ่งทุกคนนั่งหลังตรง There's one scorpion. You know scorpion? อยากบอกแอบบอกได้ In Koh Samui, very big scorpion. I saw big one. Wow. Can bite. If they bite you, very painful. มีแมงป่องอยู่ตัวหนึ่งเคยเห็นแมงป่องไหมคะ ใช่ ที่สมุทรเคย
งป่องกัดทีนึงนะคะโอ้มันเจ็บปวด ตายได้เลย So the man saw the scorpion drowning in the water. So he picked it up out of the water. แล้วก็มีท่านหนึ่งเนี่ยเห็นว่าแมลงป่องตัวนี้เนี่ยมันใกล้จะจมน้ำแล้วแสดงพอเขาเห็นมันใกล้จะจมแล้วมันใกล้จะตายเนี่ยเขาก็เลยไปช่วยมัน But when he picked it up from the water, it bit him. แต่ตอนที่ไปช่วยมันเนี่ยปรากฏว่าตอนที่ช่วยเนี่ยแมลงป่องเนี่ยมันกัดเขา So when it bit him, I went, ah! And so he dropped it. It fell back in the water. แต่เวลาแมลงป่องมันกัดเนี่ยมันกัดเจ็บมากจนเขาเนี่ยไม่สามารถจะถือมันต่อไปแล้วเขาก็จะปล่อยมันลงน้ำไป So he picked it up again. He picked it up again from the water. แล้วเขาก็ไปช่วยอีกครั้งหนึ่งไปจับมันแมงป่องจะเอาขึ้นมาจากน้ำให้ได้ But when he picked it from the water, it bit him again. Again, he fell back in the water. แล้วพอมันกัดเนี่ยเขาก็ทนไม่ไหวแล้วเขาก็ปล่อยมันลงไปในน้ำ So he went to pick it up again. แต่เขาก็ไปจับมันในครั้งหนึ่งไปช่วยมันให้มันออกมาให้ได้ So his friend said to him, he said, why you bother? He said, the thing keep biting you. Why you take so much trouble to try to save it? แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนเขาก็จะมาบอกว่าเฮ้ยทำอะไรแบบนี้ไปช่วยมันทำไมเนี่ยมันกัดเธอตั้งหลายรอบแล้วปล่อยไปเลยจะไปทำแบบนั้นทำไมสนใจทำไม But the man said, no. He said, the scorpion, he does not stop trying to bite me. Why I should stop trying to save him? แล้วคนนี้เขาก็จะตอบบอกว่าเธอดูแมลงป่องสิเขาเนี่ยจะตายแล้วขนาดมีคนมาช่วยเขาเนี่ยเขายังจะกัดคนที่มาช่วยเขาเลยแล้วฉันเนี่ยทำไมฉันจะต้องไม่ช่วยเขาด้วยล่ะเพราะเพียงแค่ว่าเขาเนี่ยกัดฉัน The scorpion's nature is to bite. เพราะว่าธรรมชาติของแมงป่องเนี่ยหน้าที่ของมันน่ะก็คือต้องกัดเวลาใครมาใกล้ๆก็คือมันจะคิดว่าเป็นศัตรูแล้วมันจะต้องกัดเลย But I'm devotee. Devotee's nature is to try to save others. แล้วคนนั้นก็จะตอบว่าแล้วฉันเนี่ยเป็นสาวกและหน้าที่ของสาวกเนี่ยคือจะต้องช่วยเหลือคนอื่น So we should always remember to be kind on the fallen souls. เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องจำหน้าที่ของเราไว้เลยว่าหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือเราจะต้องช่วยดวงวิญญาณที่ตกต่ำ If somebody does something wrong, we shouldn't get angry at them. We should be tolerant. ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำอะไรที่ผิดไปเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะโมโหควรที่จะ We should tell them. ต้อง You should become devotee of Krishna. เราต้องบอกเขาให้เขาเนี่ยมาเป็นสาวก Now Mahatma Gandhi, he said, we should an eye for a no. There's a saying. There was a saying that an eye for an eye, a tooth for a tooth. You know that saying? And if somebody does something bad to you, you should do something bad to them. You should get revenge back. ทำแบบไหนตอบแบบนั้นมันมีสำนวนอยู่นะคะที่บอกว่าทำเช่นไรเธอทำมาเช่นไรฉันก็จะเหมือนตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ย If somebody knocks out one of your teeth, then you want to knock out one of their teeth. ตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะสมมติว่ามีคนเนี่ยมาต่อยเราให้ฟันเราร่วงเราก็จะต่อยกลับให้ฟันเราร่วงไปเช่นกัน If somebody punch one of your eyes, then you want to punch their eye. สมมติมีคนมาต่อยให้เราตาโบเราก็อยากจะต่อยเขากลับให้เขาเป็นคนตาโบเลย So if we follow that, this is not good. This is not the good way to live. เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นวิธีการเพื่อดำรงชีวิตอยู่ที่ไม่ดีนะคะ We are devotee. Devotee should not be like that. เพราะว่าเราเนี่ยเป็นสาวกและสาวกเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเป็นเช่นนั้น If we do that, then everybody will be blind and nobody will have anything. ถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนั้นใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ฟันหล่อแล้วก็ตาบอด Yeah, do you like that? เราอยากแบบนั้นไหมคะเราอยากให้เป็นเช่นนั้นไหมคะ Will we all be blind? อยากทุกคนอยากโดนต่อยจนตาบอดไหมคะ We'll knock out everybody's teeth, each other's teeth. แล้วเราจะต่อยให้เพื่อนฟันร่วงไหมคะ So we have to learn to be tolerant. เพราะฉะนั้นเราจะต้องอดทนกับการเราจะต้องเรียนรู้การอดทน And to do that, we have to chant Hare Krishna. และเพื่อที่จะทำเช่นนั้นเนี่ยเราจะต้องสวด Hare Krishna Your mouth is for chanting Hare Krishna. ปากเราเนี่ยมีไว้ให้สวด Hare Krishna
for putting your hand in your mouth. ไม่ได้มีไว้ให้เราเนี่ยเอานิ้วเข้าไปอม Use your tongue to chant. แล้วก็ใช้ลิ้นเนี่ยในการสวดภาวนาก็ได้ Then you can be more tolerant. หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเป็นคนที่มีความอดทน Okay, any question? โอเคมีคำถามอะไรไหมคะใครมีคำถาม Chandra, you have a question? No questions today? มีคำถามไหมคะคิดเร็วไม่เข้าใจอะไรตรงไหนถามเลย Anybody, any questions? เรียบร้อยไหมคะ Only question is what's for Prasada, no? คำถามก็คือประสาทมีอะไร I have a question. It's like, we can see in the Mahabharata, Krishna, Arjuna wanted to be tolerant, but Krishna advised him to be violent. So that was on the order of Krishna. We want to be tolerant, but if the Guru or the higher authority asks us to be violent, then we should take it as a service, or how does it work? เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถามว่า อย่างเช่นในมหาภารตะเนี่ยในการสงครามครั้งนี้เนี่ยออร์จุนะเนี่ยไม่อยากจะต่อสู้ใช่ไหมคะออร์จุนะเนี่ยอยากจะอดทนแล้วก็อยู่ไปแบบนั้นแต่ว่าคริชนาเนี่ยบอกว่าไม่ได้นะคือจะต้องต่อสู้ เพราะฉะนั้นในการต่อสู้ครั้งนี้ที่ออร์จุนทำไปเนี่ยทำไปเพื่อเป็นการรับใช้คริชนาพระพุทธเจ้าก็เลยถามว่าในลักษณะเดียวกันเราเนี่ยเวลา What do you say, Veda? How to answer? เอาไหนเวลาสอบสิคะคำถามนี้จะตอบยังไงไม่จะต้องบอกยังไงคะสำหรับคำถามในคำถามของโปรดีก็คือเราจะต้องทำยังไงเราจะต้องถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นคนที่อยู่แบบสงบเรียบร้อยแต่ถ้าเกิดพระอาจารย์ของเราบอกว่าไม่ได้นะเธอจะต้องทำอย่างนี้แล้วเราจะต้องทำแบบนั้นไปด้วยไหมแล้วเราต้องคิดว่าเป็นการรับใช้และทำในหรือว่าเราทำตามที่ใหญ่บอก we have to follow the order of the master of the order of Even if you have to be violent. ถึงแม้ว่าคำสั่งเนี่ยมาว่าเราจะต้องเป็นคนที่ต่อสู้ใช่ไหม Well, Lord Vamanadev didn't follow the order of the master. มีตัวอย่างในอดีตนะคะก็คือพระวามานเดชเนี่ยไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของพระอาจารย์เลย If the order of the master is against the principles of scripture, then we don't follow. ถ้าเกิดว่าคำสั่งของพระอาจารย์เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ตรงตามหลักของคำมีพระเวทเนี่ยเราจะต้องไม่ปฏิบัติตาม Don't just do everything the master tells you. เราไม่ใช่แค่ทำพระอาจารย์บอกมาเราก็เลยทำเราอย่าทำไปแบบนั้นนะคะเราจะต้องมาตรวจเช็คก่อน We have to consider the circumstances. เราจะต้องมาดูมาตรฐานก่อนว่ามันตรงตามหลักมาตรฐานหลักพื้นฐาน So in the case of Arjun, his use of violence was justified. ในกรณีของออร์จุนะเนี่ยปรากฏว่าการทำแบบนี้นะการต่อสู้เนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องปฏิบัติ Because many sinful things had been done. เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยมีสิ่งที่เป็นบาปเนี่ยเกิดขึ้นหลายประการ They'd been very bad to Draupadi. เพราะว่าทุกคนเนี่ยปฏิบัติต่อดรวปตีเนี่ยอย่างไม่เป็นธรรม And they'd taken all the property from the Pandavas. แล้วก็ยึดราชบัลลังก์ทั้งหมดของพานเดว And they tried to kill the Pandavas in many ways. แล้วก็พยายามที่จะฆ่าพานเดวเนี่ยในหลายทาง So the violence was justified. เพราะฉะนั้นนะที่นี้เนี่ยการต่อสู้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็น But ultimately, because Krishna wanted the violence, that was the most important thing. แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือคริชนาเนี่ยต้องการให้มีการสู้รบเกิดขึ้น Because Krishna is not just only spiritual master, Krishna is the supreme Lord. And he was directly telling them. เพราะว่าคริชนาเนี่ยไม่ใช่แค่พระอาจารย์แต่พระองค์เนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า So Krishna wanted to establish the devotees on the throne. เพราะฉะนั้นคริชนาเนี่ยต้องการให้สาวกเนี่ยต้องการความยุติธรรมให้กับสาวก
Okay, Hare Krishna, Srimad Bhagavad Gita ki, Srila Prabhupada ki, Gaur Bhakta Vrinda ki.